พี่ปรึกษาไม่ใช่งานแค่จัดก็หมดเวลารองเท้ายังไม่ถึงเลยอ้าว เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนสังกัดรองผู้อำนวยการคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโรงเรียนสังขาทุกคนครับ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวปัทวินนามขันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังค่ะหลังจากที่เราฟังนโยบายพรรคอื่นไปแล้ว เราไม่ได้ขึ้นมา2 วันแล้ววันนี้เราก็เลยอยากให้ทุกคนคลายเครียดกันค่ะเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะนี่ไม่ล็อกไหมไม่ดูหัวทิ่มเช็คนี่มันอยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่าเว ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ อยู่บนเตียงกับตัวเองว่าเวไม่มีเธอฉันเดียวดายว่าเวยังมีคนที่จริงใจว่าเวสังขารเราคนน่ารักมีมานานมองหาก็เจอเบอร์ดีๆอยู่ตรงนี้ใครๆก็รู้ยังต้องยืนเววาอยากเจอคนที่เราตามหาที่มีแต่เงาตื่นมาก็ยังคงเช้าตามหาไม่เจอยังทำให้สังขารเราสดใสบนให้ทุกคนเลือกกาเบอร์6อยากเจอไม่เบอร์6อยากเจอไม่เบอร์6โปรดจงเลือกเบอร์6สังขารเราคนน่ารักมีมานานมองหาก็เจอเบอร์ดีๆอยู่ตรงนี้ใครๆก็รู้ต้องยืนเววาอยากเจอแล้วคนที่เราตามหาที่มีแต่เงาตื่นมาก็ยังคงเช้าตามหาไม่เจอยังเธอไม่สังขารเราสดใสโปรดให้ทุกคนเลือกกาเบอร์6อยากเจอไม่เบอร์6อยากเจอไม่เบอร์6โปรดจงเลือกเบอร์6พักของเรานะคะมีเพียงแค่นี้นะคะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอตบมือเสียงตบมือดังๆให้กับ